It's my sweet beginning. อยู่เกม Ranger of Defender แล้วก็หายกันไปนานนะครับเพราะติดธุระนิดหน่อยแล้วก็มีช่วงกิจกรรมมาใหม่ด้วยนะครับแค่ส่งมาในไลน์ของผมหรือเปล่าส่งมาในเฟซก็ได้ครับไม่จะจงเป็นในไลน์ไม่เป็นในไลน์อ่ะไม่เอาในไลน์นะครับเพราะไลน์ไม่ค่อยได้เล่นขี้เกียจเปิดนะครับส่งมาในเฟซก็แล้วกันชื่อ Love in Game นะครับเป็นรูปของchannel นี้นะครับใครตกใจนะครับโซ่เราก็จะเห็นเพื่อนบอกว่าเราได้สัตว์ตัวใหม่แล้วและเราก็อัพมันแล้วด้วยเพราะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เมื่อวานเพิ่งอัพไปแล้วยังโฮสเนี่ยสวัสดีทันดี้แบร์สวัสดีครับเจ้านายใหม่ของผมนี่ใจดีจริงๆดีกับพี่ดิอย่าทำไมช่วงนี้มันเบื่อจริงๆ Ranger of Defender มันไม่อัปเดตWho you were by your so bad day I will just wait ก็เราก็จะมีช่วงกิจกรรมมากมายนะครับโอเครอกันมาเนิ่นนานมากนักรบคนนี้เก่งฉกาจไปแล้ววู้ข้ามันตื้อเอ็นตามิโจให้กูจะกันนี่แกเฮ้ยไม่เลอะเอ็ดไม่รู้จักเหรอกินเอ็ดมากเกินไปมั้งเป็นเอ็ดเหรอเดนเนอร์สไปแล้วนี่มันเอ็นตามิโจไม่ได้ใช้สกิลนี้มานานปังเฮ้ยจูจบนะครับก็ทำไมว่าเงียบไปเพราะอยู่ห้องคนเดียวถ้าใครอยู่ด้วยเพราะแม่ออกไปซื้อของโอ้ยผิดอีกแล้วถ้าเดินเหมือนผู้หญิงอ่ะแล้วมันก็เป็นผู้หญิงด้วยเฮ้ยทำอะไรสัตว์อะไรยังล่ะว่าไปนะครับก็เดินเนิร์สแนะนำตัวละครให้รู้จักสำหรับเกมนั้นครับก็เดินเนิร์สก็เป็นผู้หญิงเหมือนไซเลนฮิลครับมีเอาแก5 ล้านปีเหรอเราไม่เคยมาถึงบอสนี้มาก่อนจะฉกาจโอริเชตไม่มีค่าปืบต้องเจอกับป้ามาช่วยนะครับตื้อตาดื้อเราก็จะสู้แค่ด่านเดียวครับวันนี้เพราะไม่ค่อยมีเวลาจะไปดู YouTube พวกเมะอะไรแบบนี้โอ้ยเหนื่อยไม่เลือดหยุดเพื่อนขอร้องแหละเอ็นตาไม่จอไอ้กูจะการนี่ก็เยกิเซนโอกูเดไอ้ก็จะเกนะสู้ไปเสียของเปล่าเลยกลับเมืองนะครับก็ตำยาดันเดียวละก่อยบาย